สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กับผมพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นเศษไม้นะครับผมเป็นเศษไม้สนที่เราไม่ได้ใช้แล้วครับก็คือสภาพยังดีอยู่จะนำตัวนี้มาทำเป็นลักษณะของใช้ในครัวเรือนกันครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากเศษไม้สนเศษไม้เหลือใช้